รู้สึกตัวอีกทีเห็นว่าพี่นกเนี่ยแกทาหน้าขาววอกแล้วยืนลำเฉยเลยพี่นกแกลำไม่หยุดเลยครับแล้วลำแบบไม่ลำเปล่าแกทำเสียงเป็นทำนองจังหวะด้วยเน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 ยมาอุ้ยขนลุกว้าสวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมผมพิทักษ์ครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์นะฮะแบบนี้กับเรื่องสยองนั่นเองต้องบอกเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเนื้อเรื่องพีคไม่พอนะครับผมคนดูเนี่ยชอบมากเลยคือต้องบอกเลยว่าไอ้เรื่องสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมจะเรียกว่าเรื่องแบบแอนนาเบลประเทศไทยแล้วกันนะครับคือแบบโอ้โหมันไม่น่าเกิดขึ้นได้อะแบบแล้วมันดูเหลือเชื่อมากๆแต่เจ้าของกระทู้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะและเรื่องราวเหล่านี้แบบว่าตุ๊กตาวูดูต้องคำสาปที่แบบคนเขาปลุกเสกหรือทำพิธีมนต์ดำเข้าไปของต่างประเทศอะเวลาเกลียดใครก็จะส่งให้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่จริงๆเว้ยซึ่งผมค่อนข้างแบบชอบมากๆเลยแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในกระทู้เดิมที่เป็นกระทู้รวมนะฮะเรื่องผีหรือว่าประสบการณ์หลอนๆที่คุณภาพทัดเทียมกับ EP ที่แล้วเลยครับโดยหัวข้อของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของเมียผีครับไม่ต้องเกิดอะไรเยอะแยะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าแค่หัวข้อเรื่องว่าเมียผีเนี่ยคือตั้งชื่อคลิปปุ๊บเมียผีจบโคตรน่าดูอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเมียผีนี่คือเรื่องราวอะไรยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้านะครับผมยังไงต้องฝากคุณผู้ชมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาแล้วกดไลค์กดแชร์กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับสวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวของเพื่อนดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองแต่เกิดขึ้นกับตัวเพื่อนของดิฉันโดยเพื่อนของดิฉันเนี่ยมีชื่อว่าเลิฟคือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยที่เลิฟเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วเลิฟเนี่ยได้เล่าไว้ว่าสมัยที่เลิฟทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของบริษัทแกเนี่ยเป็นคนชอบเล่นของเก่าของสะสมแบบชนิดที่ว่าที่ไหนมีของโบราณเนี่ยคือแกบุกไปซื้อมาแทบทุกชิ้นเลยไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนขึ้นเหนือลงใต้แกไปมาหมดแล้วนะไม่ว่าของชิ้นนั้นเนี่ยจะเป็นของที่เก่าแท้หรือเก่าเทียมแต่ขอให้แกได้รู้ประวัติที่มาของชิ้นนี้สักเล็กน้อยแกก็จะดันด้นไปซื้อมาครอบครองจนได้นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าได้มีวันหนึ่งเนี่ยที่แกได้ข่าวว่ามีบ้านเรือนไทยโบราณหลังหนึ่งที่เจ้าของเนี่ยเขาเสียชีวิตไปนานแล้วลูกหลานเนี่ยก็ไม่มีเวลาเข้าไปอยู่ไปดูแลก็ปล่อยทิ้งร้างมาหลาย10 ปีซึ่งถ้าเกิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้ใช่ไหมก็เลยจำเป็นต้องประกาศขายซึ่งแกเนี่ยก็ชวนผมไปดูบ้านแห่งนี้ด้วยต้องบอกเลยว่าหลังจากดูทุกอย่างสรรพเสร็จหมดแล้วแกบอกเลยว่าแกชอบเลยตกลงที่จะซื้อขายกันต่อรองราคากันเล็กน้อยสุดท้ายก็ซื้อขายกันสำเร็จครับแล้วหลังจากที่ซื้อขายกันเสร็จปุ๊บโอนชื่อโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยก็จ้างคนมารื้อส่วนต่างๆออกไปแล้วก็เอาไปประกอบในพื้นที่ว่างที่อยู่ด้านหลังบริษัทนั่นเองแกบอกว่าจะต่อไว้อยู่เองแหละตกแต่งนิดหน่อยคงจะสวยใช้ได้ผมแบบมันดูสยองมากกว่าได้อยู่นะแต่ก็แล้วแต่แกละกันเจ้านายอยากได้ก็ตามสบายเขาแต่ส่วนตัวผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับบ้านเรือนไทยหลังนี้สักเท่าไหร่เลยมันมีความรู้สึกแปลกๆและเส้นลึกๆในตัวผมเนี่ยมันแบบบอกมาว่าอย่าได้เข้าเลยดีกว่ามันเตือนมายังไงอย่างนั้นเลยแล้วก็หลังจากที่เรือนไทยอย่างเนี้ยถูกแยกชิ้นส่วนแล้วก็ขนย้ายมาที่หลังบริษัทก็เริ่มมีการปลูกกันโดยที่ไม่มีการทำพิธีใดๆเจ้านายก็บอกว่าประกอบเลยไม่ต้องทำพิธีอะไรให้มันวุ่นวายเดี๋ยวมันต้องมาปรับปรุงเสียเวลาอีกตัวผมเองก็เป็นคนควบคุมงานเนี่ยก็ผ่านไปอย่างคลุกคลักพอสมควรไม่รู้ว่าเพราะอะไรบางทีก็มีเครื่องมือเสียบ้างคนงานบาดเจ็บบ้างซึ่งผมพยายามไม่คิดอะไรนะคิดซะว่ามันคืออุบัติเหตุหรืออุบิเหตุก็ต้องบอกตรงๆว่าใช้เวลานานหลายเดือนเลยแหละกว่าจะประกอบเสร็จซ่อมแซมจุดที่ชำรุดก็ดูดีกว่าเดิมมากกว่าเก่าหลายเท่าเลยดูน่าอยู่เลยทีเดียวแหละแล้วก็หลังจากที่ประกอบทุกอย่างเสร็จไปที่เรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วเจ้านายก็มาบอกกับพวกเราว่าเดี๋ยวจะจัดเลี้ยงฉลองให้เอาเป็นว่านัดกันเป็นวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วกันแล้วเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปไทม์สคริปต์มาถึงคืนวันศุกร์พอดีครับในวันศุกร์วันนั้นฮะเจ้านายเนี่ยได้สั่งปิดบริษัทเลยวันนั้นเนี่ยไม่ต้องทำงานแต่ทุกคนต้องมากินเลี้ยงที่เรือนไทยแห่งนี้เหล้าเบียร์ขนมนมเนยปลาปิ้งเนื้อมีหมดเลยฉลองกันตั้งแต่กลางคืนยันตอนเช้าเลยครับใครเมาก็ไปนอนส่วนใครตื่นก็มากินต่อได้ทั้งเจ้านายและลูกน้องสนุกกันอย่างเต็มที่จนใช้คำว่าสนุกข้ามวันจนมาถึงเย็นอีกวันหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งลูกน้องบางคนเนี่ยก็ขอตัวกลับไปก่อนบ้างบางคนก็มาขอตัวกลับในเวลาต่อมาผมเองก็ไม่ไหวแล้วจะขอตัวกลับบ้านเหมือนกันแต่
เจ้านายไม่ให้กลับครับบอกว่าให้อยู่ก่อนมีงานกลางคืนอีกคืนนึงดึกๆค่อยกลับก็ได้ถ้าไม่ไหวก็นอนที่นี่เลยซึ่งทุกคนก็เกรงใจเจ้านายนะก็เลยตอบตกลงไปซึ่งต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวก็ต้องกลับไปนะสุดท้ายแล้วงานกลางคืนจึงเหลืออยู่แค่5 คนเท่านั้นครับโดยมีผมเจ้านายเพื่อนผมเลขาแล้วก็เพื่อนเลขาอีกคนหนึ่งครับซึ่งเลขาเจ้านายเนี่ยชื่อว่าพี่นกเล็กแกเป็นคนอีสานตัวเล็กๆเหมือนชื่อแต่หน้าตาน่ารักดีตาคมผมยาวแถมโสดด้วยพนักงานหนุ่มๆเนี่ยก็ตามจีบนะแต่แกไม่เอาใครเลยแหละส่วนในช่วงงานกลางคืนเนี่ยก็เหลือแค่พวกเราที่สนิทกันเจ้านายก็เอาเหล้านอกดีมาเลี้ยงบ้างอะไรบ้างต่างคนก็ต่างคุยเรื่องต่างๆนานาอย่างสนุกสนานเจ้านายเนี่ยก็คุยเรื่องเรือนไทยของแกอย่างภาคภูมิใจคุยกันเพลินๆจนเวลาล่วงเลยมาเกือบเที่ยงคืนตายละชิบหายแล้วดึกแล้วนี่ว่ารถที่จะออกจากซอยบริษัทมันก็หมดไปแล้วเจ้านายก็บอกว่างั้นก็ไม่ต้องกลับหรอกนอนที่บริษัทมันเนี่ยแหละพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าแล้วเจ้านายก็ขอตัวขึ้นไปนอนก่อนเพราะเมาจนหน้าแดงแอบพูดจาถ้าไม่รู้เรื่องแล้วล่ะแกก็บอกว่าขึ้นไปนอนบนเรือนไทยกันสิเดินไฟแล้วนี่ในห้องโถงกลางก็มีแอร์ไปเอาหมอนที่ห้องนั่งเล่นแล้วขึ้นไปนอนกันได้เลยซึ่งพวกเราเนี่ยก็พยักหน้าเห็นด้วยเห็นดีเลยนะว่าแล้วเรา4 คนเนี่ยก็เดินกันไปครับด้วยความเมาผมหลับไปอย่างง่ายดายเลยครับจนรู้สึกตัวอีกทีก็เพื่อนพี่นกเล็กเนี่ยมาเขย่าตัวเรียกผมซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะแต่สิ่งที่เห็นก็คือพี่นกเล็กแกนั่งพับเพียบพนมมือหันหน้าไปที่ประตูทางเดินแกนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นแบบไม่กระตุกกระติกเลยผมถามเพื่อนพี่นกเล็กที่ชื่อว่าพี่ติ๋วว่าพี่ติ๋วพี่นกเล็กแกเป็นอะไรวะพี่ติ๋วก็เล่าให้ฟังในน้ำเสียงสั่นๆว่าก็ไอ้นกอะมันบอกให้พี่อะลงไปฉี่ข้างล่างแล้วพอขึ้นมามันก็นั่งท่าเนี้ยเลยพี่เรียกมันก็ไม่ตอบเขย่าตัวมันก็ไม่ขยับช่วยไปดูให้หน่อยสิพี่กลัวว่าแล้วผมกับเพื่อนเนี่ยก็ต้องแบบผู้ชายนะใจดีสู้เสือก็เดินเข้าไปหาร่างพี่นกเล็กแล้วก็นั่งลงข้างๆผมกับเพื่อนเนี่ยก็พยายามจะเรียกชื่อนะพี่นกเล็กครับเป็นไรวะพี่ทำไมไม่นอนเมาเหรอครับปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบกลับอะไรเลยครับทีนี้ผมเลยลองเอามือไปเขย่าแขนแกปรากฏว่าแกตัวเย็นมากเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยผมก็เขย่าเรียกชื่อแกก็ไม่ยอมตอบนะแต่แกนั่งลืมตาอยู่เหมือนคนเหม่อลอยอ่ะผมก็เลยหันไปถามพี่ติ๋วว่าพี่ติ๋วพี่นกแกละเมอหรือเปล่าวะเนี่ยพี่มาช่วยเขย่าตัวพี่นกให้ตื่นหน่อยทีนี้เรา3 คนเนี่ยเขย่าตัวพี่นกกันแรงมากพี่ติ๋วเนี่ยตบหน้าพี่นกเบาๆเขย่าเรียกชื่อกันอยู่พักใหญ่สักพักหนึ่งจู่ๆพี่นกก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาอย่างดังร้องไห้โฟมไฟปากก็พูดไปไม่ไปหนูกลัวไม่ไปดูเหมือนว่าแกจะกลัวอะไรบางอย่างเอามากๆกว่าจะคุยกว่าจะปลอบให้แกใจเย็นลงได้เนี่ยก็ถึงเช้าสว่างเลยทีเดียวความเมาเนี่ยหายไปปิดทิ้งเพราะความตื่นเต้นที่ได้พบอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันหาคำตอบไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่หลังจากนั้นที่พี่นกเล็กเนี่ยได้สติมาแล้วก็ลงจากเรือนไทยกันมานั่งที่บริษัทพวกเราเนี่ยก็ถามพี่นกว่าเกิดอะไรกันขึ้นพี่นกก็เล่าว่าตอนที่พี่จะนอนเนี่ยกำลังเคลิ้มเลยนะพี่ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อพี่แล้วอยู่ดีๆก็ปวดฉี่เฉยเลยบอกพี่ติ๋วว่าจะลงไปเข้าห้องน้ำพอเดินไปเข้าห้องน้ำเสร็จกำลังจะเดินขึ้นมาบนเรือนพี่เห็นคนแก่ๆผู้ชายใส่โจงกระเบนเหมือนในหนังยืนอยู่ตรงบันไดคนแก่นั้นบอกพี่ว่าเขาชอบพี่มากจะขอให้พี่เนี่ยไปเป็นเมียเขาพี่ก็ตกใจเลยร้องเรียกให้พี่ติ๋วกับผมมาช่วยแต่กลับไม่มีเสียงออกมาจากปากเลยแล้วจู่ๆชายแก่คนนั้นก็พุ่งเอามือมาปิดปากพี่แล้วพี่ก็สลบไปเลยพวกเราที่ฟังเรื่องที่พี่นกเล็กเล่าเนี่ยก็แปลกใจนะคิดว่าพี่นกอาจจะฝันไปเองหรือเปล่าละเมอมานั่งพับเพียบพนมมือไหว้แล้วก็เอาความฝันมาปฏิบัติต่อเป็นเรื่องราวเองหรือไม่พี่นกเล็กอาจจะเจอตาแก่นั่นจริงๆก็ได้แล้วตาแก่นั่นเป็นใครกันล่ะพวกเราไม่สามารถหาคำตอบได้เลยครับหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยพี่นกไม่กล้าเฉียดเข้ามาใกล้เรือนไทยนี้อีกแม้แต่ครั้งเดียวเลยดูทว่าแกจะหวาดกลัวเอามากๆขนาดเจ้านายให้ไปเช็ดของในโกดังที่อยู่ใกล้ๆกับเรือนไทยเนี่ยพี่นกยังต้องชวนผมไปเป็นเพื่อนทุกครั้งเลยไปไหนพี่นกก็จะเอาผมไปด้วยและช่วงนั้นเนี่ยผมกับพี่นกเนี่ยตัวแทบติดกันจนคนในบริษัทเนี่ยแซวกันว่าผมเนี่ยจีบพี่นกหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับคือพี่นกอะแกชอบมาเล่าให้ผมฟังว่าพี่ฝันร้ายบ่อยมากฝันว่าเห็นคนแก่คนนั้นอะมาขอพี่ไปเป็นเมียพี่ไม่สบายใจเอาเลยนอนก็นอนไม่ค่อยหลับเหนื่อยมากผมเลยพยายามจะปลอบใจไม่ให้แกคิดมากชวนแกไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาให้สบายใจแต่มันก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยพี่นกแกดูซึมลงทุกวันบางครั้งก็นั่งเหม่อลอยงานก็ทำแย่ลงเช็คสต็อกก็ผิดถูกใครมาเบิกของก็จัดส่งให้ผิดหลายเที่ยวจนเจ้านายเนี่ยเรียกไปเตือนหลายครั้งผมกับพี่ติ๋วเนี่ยก็ห่วงแกมากๆเลยนะพยายามจะเข้าไปคุยเข้าไปปลอบมีวันหนึ่งพี่นกเหมือนมีอะไรจะบอกผมกับพี่ติ๋วแกคงคิดอยู่นานพอเวลาเลิกงาน
านเนี่ยแกก็เลยเดินมาบอกผมกับพี่ติ๋วว่าคืนนี้ไปนอนที่ห้องแกเป็นเพื่อนหน่อยสิจะได้เข้าใจอะไรดีขึ้นผมกับพี่ติ๋วเนี่ยก็งงในคำพูดแกนะแต่ก็รับปากไปซึ่งคืนนั้นเนี่ยพี่นกเนี่ยนอนอยู่บนเตียงกับพี่ติ๋วส่วนผมนอนพื้นตรงประตูก็ทุกอย่างดูปกติเวลาก็ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรแต่ทีนี้พอผมหลับไปสักพักก็รู้สึกตัวอีกทีเห็นว่าพี่นกเนี่ยแกทาหน้าขาววอกแล้วยืนลำเฉยเลยผมเนี่ยช็อกเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมองไปที่พี่ติ๋วไม่ต้องพูดเลยครับแกนั่งคุมโปงตัวสั่นอยู่ที่เตียงพี่นกแกลำไม่หยุดเลยครับแล้วลำแบบไม่ลำเปล่าแกทำเสียงไปทำนองจังหวะด้วยเนยมาอุ้ยคนลุกมากผมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วกัดฟันลุกไปเปิดไฟในห้องให้สว่างพอไฟถูกเปิดปุ๊บพี่นกแกก็ฟุบลงไปที่พื้นทันทีผมเข้าไปดูพี่นกแกยังมีสติแต่แกดูเหนื่อยมากผมถามเฮ้ยพี่เล่นอะไรเนี่ยพี่หลอกพวกผมเหรอผมกลัวนะพี่นกแกก็เริ่มน้ำตาคอบอกพี่ไม่ได้แกล้งเห็นหรือยังพี่เป็นแบบนี้ทุกคืนเลยพี่บังคับตัวเองไม่ได้พี่เหนื่อยพี่กลัวช่วยพี่ด้วยนะแล้วแกก็ร้องไห้ออกมาพี่ติ๋วตั้งสติได้ก็เลยลงมาก่อนแล้วก็ปลอบพี่นกครับวันต่อมาครับพี่นกเนี่ยลางานเพราะไม่ไหวจริงๆผมกับพี่ติ๋วเนี่ยก็มาทำงานปกติต่างคนก็ต่างปรึกษากันว่าจะทำยังไงกับพี่นกดีสงสารแกผมเลยแนะนำว่าจะไปปรึกษาพระดีไหมทำบุญอะไรอย่างนี้อาจจะดีขึ้นพี่ติ๋วเนี่ยแกก็เห็นด้วยนะแต่เชื่อไหมว่าพวกเราตะเวนทำบุญหาพระถวายสังฆทานกันอย่างต่อเนื่องแต่มันเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นเลยพี่นกแย่ลงทุกวันขาดงานบ่อยขึ้นร่างกายเนี่ยซูบซีดไม่กินข้าวกินปลากลายเป็นคนเก็บตัวจนสุดท้ายแกก็ต้องลาออกจากงานเพราะทำงานไม่ไหวจริงๆแกบอกว่าแกจะกลับบ้านไปที่ขอนแก่นแล้วก็ไปอยู่กับพ่อแม่สักพักพ่อแม่แกมีร้านขายของอยู่คงพออยู่ได้ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกรอจนอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นแล้วค่อยเข้ามากรุงเทพหางานใหม่ละกันแกทิ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้พวกผมไว้เผื่อว่างๆไปเที่ยวบ้านแกนะซึ่งพวกผมเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรแล้วก็ตอบตกลงไปแกก็บอกว่าแกจะพาพวกผมกับพี่ติ๋วเนี่ยเที่ยวรับปากว่าต้องเที่ยวสนุกอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่พี่โน้ตเนี่ยลาออกจากงานไปแล้วก็กลับบ้านไปแล้วผมกับพี่ติ๋วเนี่ยก็คอยโทรหาแกคุยกับแกบ่อยๆกลัวแกจะเหงารู้สึกว่าแกเนี่ยจะดีขึ้นนะเมื่อไปอยู่ใกล้กับพ่อแม่เหมือนแกจะลืมเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นจนหมดผมเลยถามแกว่าเมื่อไหร่พี่จะกลับมาทำงานอีกครับพี่นกแกก็ขำแล้วก็บอกว่าพี่อยากกลับไปทำงานนะแต่ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปหรือเปล่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับพี่นกครับหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครติดต่อพี่นกได้อีกเลยแกปิดโทรศัพท์มือถือไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรผมกับพี่ติ๋วก็วนกระวายใจมากจนพวกเราเนี่ยได้วันหยุดยาวที่ตรงกันก็เลยนัดกันว่าจะขึ้นไปขอนแก่นไปหาพี่นกกันตามไปที่อยู่ที่พี่นกเนี่ยแกทิ้งไว้ให้คือตอนเนี้ยพวกเราไม่ได้หวังอะไรนะหวังอย่างเดียวคือขอให้ได้เห็นหน้าพี่นกออกมาต้อนรับเราแล้วไปเที่ยวกันตามสัญญาก็พออย่างที่ว่าครับมันไม่มีอีกแล้วครับเพราะมันไม่มีพี่นกแล้วใช่ครับแกฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอในห้องนอนแกนั่นแหละแม่พี่นกเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่าวันนั้นก่อนที่พี่นกแกจะคิดสั้นเนี่ยแกก็มานั่งคุยกับแม่ดีๆนะบอกแม่ว่าอยากแต่งงานแม่ก็ยังแซวอยู่เลยไหนลูกเขยแม่พามาให้แม่ดูตัวหน่อยพี่นกก็ได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไรขอตัวขึ้นห้องไปสายวันถัดมาแม่ก็ไม่เห็นพี่นกลงมากินข้าวก็เลยตามขึ้นบนห้องปรากฏก็เห็นพี่นกผูกคอตายเสร็จแล้วแต่สิ่งที่แม่พี่นกเล่าให้ฟังเนี่ยทำเอาพวกเราขนลุกเลยเพราะตอนที่พี่นกแกเสียชีวิตเนี่ยคือแกทาหน้าขาวใส่ชุดไทยเหมือนนางรำเลยแม่ก็ไม่รู้ว่าแกไปเอาชุดมาจากไหนพูดจบแม่ก็ร้องไห้อีกครั้งพวกเราเดี๋ยวก็พลอยร้องไห้ตามไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นผีตะแก่ที่บ้านทรงไทยเอาตัวแกไปเป็นเมียเหรอหรือแกคิดไปเองหลอนจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าผมเองก็ไม่สามารถหาคำตอบได้จนถึงทุกวันนี้แต่หลังจากที่กลับมากรุงเทพวันต่อมาผมกับพี่ติ๋วก็ไปยื่นใบลาออกพร้อมกันเพราะผมทนไม่ไหวที่ต้องมาเจอบรรยากาศเก่าๆมองไปทางไหนก็คิดถึงแต่พี่นกพี่ติ๋วเองก็ไม่ต่างจากผมและที่สำคัญผมเกลียดบ้านทรงไทยหลังนั้นไม่อยากแม้แต่จะปลายตามองมันไปดีเถอะครับพี่นกไม่ว่าพี่จะอยู่ไหนผมจะคิดถึงพี่เสมอเอาจริงป่ะไม่ควรชื่อเรื่องว่าเมียผีอ่ะต้องชื่อเรื่องว่าผีต้องการให้ไปเป็นเมียหรือผีบังคับให้เป็นเมียทำไมมันโหดหูอย่างนี้วะคุณผู้ชมดูฟีลลิ่งผมเล่าอ่ะผมจะเป็นคนที่เล่าเรื่องแบบค่อนข้างแอคทีฟนะพยายามจะเล่าเรื่องให้สนุกพยายามจะเล่าเรื่องให้แบบว่าอินไปกับเนื้อหาที่อ่านแต่พอเล่าไปเล่ามาเหมือน power มันซอฟลงตามเนื้อหาที่มันอ่านแล้วพอเจอช็อตสุดท้ายเข้าไปอ่ะตันว่ะไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับแต่หนึ่งอย่างที่สามารถบอกได้อย่างเดียวคือถ้าสมมติคุณผู้ชมหรือใครก็แล้วแต่เจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยพยายามอยู่กับเพื่อนนะพยายามหาทางออกถึงเรื่องเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแล้วคนที่ชื่อพี่นกเนี่ยแกพยายามจะชวนเพื่อนไปอยู่แล้วก็ตามแต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีวิธีแก้ที่มันดีกว่านี้เนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรกันบ้างเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เขาตายไปแล้วนะครับเขาก็พูดอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ได้แต่แสดงความเสียใจอย่างเดียวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันนะครับและนี่ก็คือเรื่องสยองเราในสัปดาห์นี้นะครับผมน่ากลัว
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่ากลัวผมรู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่างกับตึกนั้นจริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรหรือยังไงแต่ผีต้องการไปเป็นเมียผมก็ไม่เคยได้ยินนะก็แปลกเหมือนกันก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยหรือคุณผู้ชมมีประสบการณ์คล้ายๆกันประสบการณ์คนรู้จักหรือตัวเองหรือใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าแบบคล้ายกันลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับผมเลยนะผมอยากรู้ว่าแบบใครเคยโดนความเชื่ออะไรด้านเนี้ยโดนประเภทเนี้ยลองแชร์กันได้อยากอ่านเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเจอกันสัปดาห์หน้านะสำหรับเรื่องสยองวันนี้ว่าจะเป็นเรื่องนี้จริงๆตึงเลยฮะไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ